สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัววันนี้กลับมาพบกับนายแล้วนะครับมีเมนูอาหารเหนืออีกแล้ววันนี้แต่เป็นอาหารเหนือที่ไม่ธรรมดานะครับหลายๆคนคงรู้จักน้ำพริกหนุ่มนะครับปกติกินคู่กับอะไรกินคู่กับไส้อั่วนะครับวันนี้จับมารวมกันกลายเป็นข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วนะครับแล้วก็จะมีไส้อั่วนะครับนี่เราหาซื้อได้ตามภาคเหนือนะครับหรือว่าเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็มีขายนะครับนี่น้ำพริกหนุ่มนะครับอันนี้นะใช้น้ำพริกหนุ่มสำเร็จรูปเลยที่มันเป็นกระปุกนะครับก็เป็นข้าวสวยครับซอสปรุงรสครับน้ำตาลน้ำมันพืชนะครับแล้วก็น้ำปลาครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วกันเลยนะครับอันนี้ตั้งกระทะไว้แล้วนะครับเดี๋ยวใส่น้ำมันพืชลงไปรอน้ำมันร้อนนิดนึงครับน้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ไส้อั่วลงไปนะครับลงไปผัดก่อนครับให้ไส้อั่วมีกลิ่นหอมแล้วน้ำมันไส้อั่วออกมาด้วยนะครับไส้อั่วเดี๋ยวนี้ก็สามารถหากินได้ง่ายขึ้นนะครับสามารถส่งได้หลายจังหวัดการแพ็คสูญญากาศอะไรอย่างนี้ไส้อั่วก็หอมนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำพริกหนุ่มลงไปเลยอันนี้เราผัดให้มันมีกลิ่นหอมแป๊บเดียวนะครับไม่ต้องนานเราได้กลิ่นของน้ำพริกหนุ่มแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้น้ำพริกหนุ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกับข้าวเลยนะครับรสจะได้เข้าถึงน้ำก็ผัดเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาชิมรสกันก่อนนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าน้ำพริกหนุ่มมันมีรสยังไงแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันนะครับนี่เราจะเติมน้ำปลาครับลงไปซอสปรุงรสครับแล้วก็สุดท้ายครับตามด้วยน้ำตาลครับนิดนึงแล้วก็คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงที่เราปรุงเมื่อกี้เข้าไปนะครับก็ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามตัวเองชอบเลยอาจจะชอบเผ็ดนี้เราก็ใส่พริกลงไปได้นะครับสำหรับข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วของน้าก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับเสร็จแล้วนะครับข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ